พืชชนิดนี้เรียกว่ากาบหอยแครงเป็นพืชกินสัตว์ที่ดักจับและย่อยกินเหยื่อที่จับได้ซึ่งส่วนมากเป็นแมลงและแมงกาบหอยแครงมีโครงสร้างกับดักคล้ายๆบานพับแบ่งออกเป็น2 กลีบอยู่ที่ปลายใบของแต่ละใบและมีขนกระตุ้นบางๆบนพื้นผิวด้านในกับดักเมื่อแมลงมาสัมผัสขนกระตุ้น2 ครั้งกับดักจะงับเข้าหากันการที่ต้องการสิ่งกระตุ้นที่ซับซ้อนนี้ก็เพื่อป้องกันการสูญเสียพลังงานไปกับการดักจับสิ่งอื่นที่ไม่ใช่อาหารต้นกาบหอยแครงมีประโยชน์ทางการแพทย์แผนไทยและจีนโดยใช้ส่วนต่างๆของต้นเป็นยาแก้ร้อนในกระหายน้ำแก้ไอขับเสมหะแก้บิดอาเจียนเป็นเลือดออกในทางเดินอาหารเลือดกำเดาไหลและแก้ฟกช้ำนอกจากนี้ยังมีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรียและต้านอนุมูลอิสระและสามารถนำมาทำเป็นชาสมุนไพรเพื่อสุขภาพ